นี่นะครับนี่เห็นไหมพอเราโยกมันก็ไม่มีเสียงแล้วเห็นไหมครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาประตูบานสวิงนะครับที่มันมีเสียงดังแต๊กมาจากตรงข้างบนนี้ครับมันจะดังตอนเวลาที่เราเปิดหรือว่าปิดประตูนะครับนี่นะครับเวลาเราเปิดหรือว่าปิดมันจะดังมาจากตรงนี้นะผมปิดให้ดูนะครับฟังเสียงนะเนี่ยเสียงแต๊กอย่างนี้นะครับดูนะมันจะมีเสียงแต๊กอยู่นะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมเรามาดูใกล้ๆนะครับคือปกติเนี่ยมันแผ่นเหล็กนี่มันจะถูกปิดแบบนี้นะครับแต่ว่าผมก็ใช้สว่านจอแล้วก็เอาเนี่ยออกนะครับทีนี้เสียงมันจะดังมาจากตรงข้างในนี่นะครับมันจะมีแท่งสี่เหลี่ยมสีส้มๆนี้เขาเรียกว่าโชคประตูบานสวิงตัวสีส้มๆเนี่ยจะเป็นตัวบังคับให้บานประตูบานเนี่ยมันปิดอัตโนมัตินะครับทีนี้สาเหตุที่มันเสียงดังแต๊กเนี่ยมันเกิดจากเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยตรงร่องตัวนี้มันจะเริ่มหลวมนะครับพอมันเริ่มหลวมแล้วมันก็จะเสียดสีกับตัวขอบประตูข้างบนนี้นะครับแล้วมันก็จะดังแต๊กอย่างนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ขันน็อต2ตัวเนี่ยให้มันแน่นก่อนนะครับขันให้แน่นให้ตึงมือเสร็จแล้วเราก็ลองขยับประตูดูนะถ้าไม่ดังแล้วก็โอเคก็พอใช้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยังดังอีกวิธีแก้นะครับก็คือผมก็ไปตัดแผ่นเหล็กนะครับมาบางๆอย่างนี้นะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความกว้างอยู่ที่1 เซนครึ่งคูณ1 เซนครึ่งนะครับซึ่งมันจะเท่ากับตัวแท่งสีส้มๆนี้นะครับที่อยู่ข้างในนี่นะเสร็จแล้วผมก็มาขันตรงนี้ออกนะครับใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับขันพอเราขันมันออกเสร็จนะเราก็ดึงตัวแผ่นเหล็กเนี่ยออกมาเลยนะครับแผ่นนี้นะมันจะเป็นแผ่นเหล็กอย่างเงี้ยก็มีน็อตใส่เข้าไปนะเราก็ดึงออกมานะครับแล้วก็แผ่นเหล็กบางๆที่ตัดไว้นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับวางไว้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ใส่แผ่นเหล็กแล้วก็ใส่ตัวน็อตนี้ไปเข้าไปเหมือนเดิมนะครับใส่ให้ทับกับแผ่นเหล็กบางๆที่ผมเอามาตรงนั้นเลยนะแล้วก็ขันกลับไปที่เดิมนะครับหลังจากที่เราขันให้มันแน่นได้แล้วนะครับแล้วก็ลองเปิดปิดประตูดูนะมันก็ยังมีเสียงอยู่นิดนึงมีอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่มากเท่ากับเมื่อกี้นะครับแล้วก็ขันให้แน่นกว่านี้นะขันให้แน่นเลยนะครับโอเคแล้วเราก็ลองเปิดปิดดูนะเปิดปิดอีกทีนึงทีนี้ไม่มีเสียงแล้วนะครับพอเราเลื่อนแล้วมันก็เสียงมันก็หายนะเห็นไหมเนี่ยก็ลองมาเปิดปิดประตูดูนะครับเดี๋ยวนะเนี่ยมันไม่มีเสียงแล้วเนี่ยเสียงมันหายแล้วนะครับเนี่ยพอเราโยกมันก็ไม่มีเสียงแล้วเห็นไหมครับโอเคก็หลังจากนี้เราก็เอาแผ่นเหล็กเนี่ยปิดเข้าไปนะครับใช้สกรูยิงเข้าไปก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการแก้ปัญหาประตูบานสวิงที่มันเสียงดังอย่างนี้นะครับก็ถ้าบ้านใครที่มีเสียงแบบนี้ก็ลองเอาไปแก้ตามนี้ดูนะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ